สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้มิ้นขอพูดไว้ก่อนเลยนะคะว่านี้เป็นอินโทรที่มิ้นถ่ายใหม่นะเพราะว่าจริงๆมิ้นมีถ่ายอินโทรไปแล้วตอนที่เพิ่งเริ่มตัดน้ำตาลแรกๆแล้วพอไปย้อนดูมิ้นรู้สึกว่าเหมือนตอนนั้นมิ้นเพิ่งเริ่มอ่ะก็เลยยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายแล้วอาจจะพูดได้ไม่ครบถ้วนก็เลยคิดว่ามาพูดใหม่ดีกว่าจะได้พูดรายละเอียดได้แบบเต็มๆชัดๆไปเลยนะโอเคมาเริ่มกันสิ่งที่มิ้นจะทำ30 วันหลังจากนี้ก็คือมิ้นจะไม่กินน้ำตาลเลยนะคะซึ่งไม่กินน้ำตาลหมายถึงน้ำตาลที่เติมมาในอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลขัดสีน้ำตาลทรายน้ำหวานน้ำอัดลมเค้กไอติมไม่ทานเลยและอีกอย่างหนึ่งที่มิ้นจะตัดควบคู่ไปกับน้ำตาลด้วยก็คือจะไม่กินแป้งขาวด้วยแล้วก็ไม่กินไขมันทรานส์อาหารแปรรูปพวกนี้นะคะและนี่คือการคุมอาหารที่จริงจังที่สุดตั้งแต่เกิดมาเคยทำนะเพราะว่าจริงๆมิ้นเป็นคนที่ติดแป้งมากมิ้นชอบกินมันฝรั่งทุกแบบแต่จริงๆมิ้นไม่ได้เป็นคนที่ติดของหวานมากนะแต่ว่าก็ยังชอบกินอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามิ้นยังมีกินผลไม้น้ำตาลต่ำอยู่นะคะแล้วก็มีกินกล้วยก่อนไปเวทเพื่อที่จะได้ยังมีแรงอยู่นะแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือไม่กินอันนี้เป็นการกินแบบโลคาร์บนะคะไม่ถึงขั้นคีโตก็ครั้งนี้มิ้นตัดสินใจทำแบบเต็มที่เลยคือเหมือนเริ่มจากตอนที่มิ้นไปเกาะมันนอกแล้วตอนแรกมิ้นรู้สึกว่าตัวเองก็คงไม่ได้ไขมันเยอะขนาดนั้นมั้งอะไรเงี้ยแต่พอใส่ชุดว่ายน้ำมันเห็นเลยว่ามันปลิ้นออกมาเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูคลีชีมาคือบางมุมมันก็ดูเหมือนเอวเล็กนะถ้าสมมติว่ายืนเกรงดีๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าปล่อยมันก็ปิ้นมาแล้วมิ้นรู้สึกรับไม่ได้กับภาพนั้นแล้วก็รู้สึกว่าอยากดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้ทั้งสุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องหุ่นด้วยคืออยากให้มันเห็นกล้ามให้ชัดกว่านี้อะไรแบบนี้นะคะก็เลยตัดสินใจลงมือทำซึ่งครั้งนี้มิ้นเข้าคอร์สด้วยเข้ากับพี่แพรนะคะคือจริงๆมิ้นส่องมานานแล้วคิดว่าอยากเข้าคอร์สแต่ก็บางทีเราก็คิดว่ามันก็อาจจะไม่ยากไหมแค่กินแป้งน้อยลงไม่กินน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่สรุปพอเข้าคอร์สมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้จริงๆนะจะบอกว่ามิ้นเพิ่งได้ไอเดียในการถ่ายบล็อกนี้ตอนที่เริ่มไปแล้วประมาณ 3-4 วันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มได้เห็นภาพกันตอน 3-4 วันเป็นต้นไปนะช่วงวัน 2 วันแรกยังไม่ได้ถ่ายนะคะก็ช่วง 1-2 วันแรกสำหรับมิ้นคือไม่ง่ายเลย เพราะมันคือการเริ่มตัดครั้งแรกแล้วปกติมิ้นก็ติดแป้งอันนี้เพราะต้องมากินข้าวให้น้อยลงแล้วไม่กินน้ำตาลนะอาหารบางอย่างมันก็รู้สึกจืดมากแล้วก็น้ำปลาซีอิ๊วทุกอย่างมันมีน้ำตาลซ่อนอยู่ก็ต้องเปลี่ยนหมดเลยหลังจากนี้ทุกคนก็จะได้เห็นกันว่าตลอดเวลาที่มิ้นไม่กินน้ำตาลเป็นยังไงบ้างนะมันเป็น challenge ที่ยิ่งใหญ่สำหรับมิ้นมากถ้าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ได้มันน่าจะดีมากเลยเพราะว่าน้ำตาลก็ส่งผลเสียกับสุขภาพเราหลายอย่างเหมือนกันถ้าเรายังกินน้ำตาลอยู่มันจะทำให้การลดไขมันเป็นไปได้ยากมากอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลเป็นสาเหตุของโรคหลายๆโรคด้วยเพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มทำให้สุขภาพดีขึ้นตั้งแต่วันนี้กันมิ้นต้องทำให้ได้ไปเริ่มกันค่ะทุกคนตัวอย่างมื้ออาหารนะคะวันนี้กินกะเพราหมูไม่ใส่น้ำตาลเลยซีอิ๊วก็ไม่มีน้ำตาลใช้น้ำมันมะกอกเอ็กซ์ตร้าไลท์แล้วก็อันนี้ผักบวบไม่มีน้ำตาลเหมือนกันก็มีไข่ดาวด้วยสิ่งที่เลิฟมากเกี่ยวกับการตัดน้ำตาลคือยังได้กินไข่ดาวนี่แหละอันนี้ก็ใช้น้ำมันมะกอกและนี่คือความดีงามของการกินโลคาร์บนะคะอย่างน้อยตัดน้ำตาลไปก็ยังได้กินของมันอยู่บ้างนะแต่ว่าในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ากินของมันได้ทุกอย่างกินหมู3 ชั้นได้ทุกมื้อนะคือมันก็จะมีโควต้าที่มิ้นกินได้นะอย่างมิ้นแต่ก่อนตอนที่เคร่งมากๆมิ้นเคยชั่งน้ำหนักแบบแทบทุกมื้อเลยว่าอันนี้กี่กรัมอันนี้กี่กรัมอะไรเงี้ยแล้วพอทำมาเรื่อยๆจนชินมันจะพอกะด้วยสายตาได้แล้วว่าโอเครู้แล้วว่าเราควรกินได้เท่าไหร่มื้อนี้สุดยอดเลยอันนี้เป็นสลัดใส่สตรอเบอรี่อะโวคาโดนี่ซุปฟักทองไม่มีน้ำตาลนี่กระแซวบางอย่างไม่มีน้ำตาลน้ำสลัดไม่มีน้ำตาลยอดเลยต้มไก่ครับผมแล้วเดี๋ยวจะใส่กล่องไว้จะได้หยิบกินได้ง่ายๆมิ้นชอบทำวิธีนี้เพราะว่าเราจะได้เข้าถึงอาหารคลีนได้ง่ายที่สุดไม่ต้องมานั่งต้มทุกรอบไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นขี้เกียจที่ไร้น้ำตาลอันนี้มาม่าทำน้ำซุปให้ไม่มีน้ำตาลเลยเป็นกระดูกหมูเป็นหลักแล้วก็มีหมูมีกุ้งแซลมอนซื้อโปเตโต้คอนเนอร์มานั่งดมก็ยังดีกินมากเขามันฝรั่งวันนี้นะคะทำการเคลียร์ของทุกอย่างที่เราจะตัดออกนะให้มันอยู่นอกสายตาเพราะว่าถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะอยากกินหิวดอกนะมันเด้งเข้ามาเลยต้นของเพิ่มเลือกแต่ของดีๆครับผมเติมด้วยพวกนี้หน่อยก็ดีดีเลยอันเนี้ยเอาไว้ปิดมือให้ตะบะแตกรอก่อนรอจบเดือนเจอมิ้นแน่มื้อนี้มีสลัดแซลมอนนะคะจะพยายามไม่จิ้มไม่ราดแล้วก็มีสเต็กอันนี้สั่งมาแบ่งกับพี่เอิร์ธคนละครึ่งนะคะพยายามเอาน้ำราดออกให้ได้เยอะที่สุดเหมือนกันจะได้ไม่มีน้ำตาลวันนี้วันที่6แล้วนะบอกเลยว่าที่ผ่านมาหิวมากไ
ไม่ใช่หิวเรียกว่าโหยดีกว่ามันคิดถึงข้าวขาวคิดถึงขนมที่เคยกินอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกมินไม่ได้ติดน้ำตาลมาก แต่ว่าก็อยากจะมีของหวานในชีวิตอยู่บ้างนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็มีความโหยหน่อยแล้วก็ระหว่างวันอะช่วงประมาณ 2-4 วันแรกอะหนักมากรู้สึกไม่มีแรงเลยคือรู้สึกสมองโล่งนะไม่มีความตื้อๆในหัวนะแต่มันรู้สึกเหมือนร่างมันไม่มีแรงเพลียมากมีความเฉื่อยแปลกๆอะไรเงี้ยมันน่าจะมาจากการที่กินน้ำตาลมานานแล้วก็เพิ่งมาขาดนี่แหละแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะเหมือนร่างกายมันปรับตัวได้แล้วพอปรับได้ก็โอเคเลยรู้สึกมีสมาธิขึ้นโฟกัสได้ดีขึ้นแต่ว่าก็ต้องยอมผ่านช่วงแรกไปนิดนึงช่วงมัน 2-4 วันแรกแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือปกติตอนประมาณบ่ายโมงถึง4 โมงช่วงนี้มินจะมีความแบบตื้อๆในหัวรู้สึกไม่สดชื่นอะเป็นแทบทุกวันเลยนะแต่ว่าตั้งแต่เริ่มตัดน้ำตาลตั้งแต่วันแรกอะอาการนั้นอะหายไปเลยซึ่งมินรู้สึกมันเป็นอะไรที่ประเสริฐสุดยอดมากรู้สึกคุ้มมากที่ยอมตัดน้ำตาลไปไม่งั้นมันก็จะรู้สึกเพลียไปตลอดนี่ก็คือช่วง 4-5 วันแรกนะคะมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูกันอัปเดตนะคะอันนี้ประมาณวันที่8นะมินรู้สึกว่าผิวดีขึ้นมากเลยคือเพิ่งรู้ว่าการตัดน้ำตาลมันทำให้ผิวดีขึ้นด้วยอันนี้มินไม่ลงอะไรเลยแค่คอนซีลเลอร์แต้มใต้ตานิดเดียวแล้วก็ปัดแก้มไม่ลงแป้งอย่างอื่นไม่ลงเลยทั้งหน้าคือผิวมินเพียวๆเลยอะแล้วรู้สึกว่ามันดีมากตรงนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือโดนตัวอะไรไม่รู้กัดเมื่อคืนแต่ผิวมันดีขึ้นมากเลยอะมันเนียนละเอียดขึ้นเยอะอะแต่ตุ่มใหญ่ๆก็ยังอยู่นะแต่ว่าตุ่มขนโดยรวมอะมันดูเรียบเนียนขึ้นมากเลยชอบมากตอนนี้เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะอยากกินของหวานมากเลย โอ้ยมันโหยอ่ะต้องทำไม่ได้นอนดีกว่าอัปเดตหุ่นนะคะอันนี้วันที่9มันหายไปเยอะมากทุกคนอยากกินของหวานอ่ะมันโหยอ่ะนี่ก็นึกภาพอยู่นะคือแค่คิดว่าถ้าเราจะทำให้การกินแบบนี้เป็นไลฟ์สไตล์ยาวๆไปเลยอะมันจะทำให้มินต้องตัดอีกหลายอย่างที่มินชอบไปหมดเลยนะทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเป็นปลายโดนัทคุกกี้อะไรเงี้ยมินยังไม่ได้กินอีกแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ดิ่งนิดนึงอะมินเครียดมากเลยตอนเนี้ยคือหลังจากกินข้าวเสร็จก็เถียงกับตัวเองมาสักพักแล้วว่าอยากกินนมไม่กินไม่ได้ไม่เอาไม่กินเป็นตอนนี้แบบจะปวดหัวนิดนึงอะอยากกินนม มินจะต้องชินให้ได้เดี๋ยวมินจะชินนี่เพิ่งได้ลองน้ำจิ้มคีโตนะคะน้ำจิ้มคีโตเป็นน้ำจิ้มแบบไม่มีน้ำตาลจะมีสารให้ความหวานนิดนึงมันแทนน้ำจิ้มแจ่วปกติได้เลยรสชาติถือว่าดีมากแล้วมันฟินมากทุกคนรู้สึกดีเหลือเกินกับการได้จิ้มอันนี้เป็นกิมจิคีโตเพิ่งสั่งมาลองเหมือนกันวันนี้ลองชิมของใหม่หลายอย่างมากอันนี้อร่อยมากทุกคนแบบคือจนลืมไปเลยว่าคุมอาหารอยู่อะมันอร่อยมากเลยคือตอนนี้มินกำลังลองกินของคีโตหลายอย่างแต่ว่ามินกินโลคาร์บอยู่นะคือไม่ได้กินคีโตแต่ว่ามันก็ต้องหันมากินของคีโตบ้างนิดนึงเพราะว่ามินก็ยังกินอะไรที่คาร์บเยอะๆไม่ได้ดีมากเหมือนอยู่เกาหลีเลยเยอะ55 บวก 98 3,500ที่ไรน้ำตาลฝีมือพ่อแม่พี่เอิร์ธในเนื้อสัตว์เส้นบุกน้ำจิ้มคีโตผักวันนี้มากินข้างนอกนะคะคิดถึงส้มตำอันนี้เป็นตำแตงบอกเขาว่าไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสอร่อยนะถือว่าหายคิดถึงอ่ะต้องกินน้ำเยอะๆแต่มินชอบกินน้ำเปล่าอยู่แล้วแหละอันนี้ถือว่าไหวทุกคนเมื่อคืนมินฝันมินได้กินเลแล้วกินคุกกี้แล้วมินกินแบบอร่อยมากมีวิปครีมมีไอติมด้วยแล้วก็เลเนี่ยตอนกินคือบรรยากาศสมจริงมากเลยนะนี่เป็นความฝันนะคือรู้สึกได้เลยว่าเหมือนกินจริงอะแบบฟินมากจนตื่นมาแล้วตกใจเลยว่าเมื่อวานเรากินไปเปล่าอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามินหมกมุ่นกับมันมากจนมินเก็บไปฝันเลยอะแล้วนี่ไม่ใช่คืนแรกนะมินรู้สึกว่ามินฝันติดกันมาหลายคืนแล้วก็ได้กินอะซึ่งมันก็ดีไปอีกแบบเป็นการเหมือนได้กินแต่ว่าไม่ได้กินจริงๆถือว่าไม่ต้องนะเมื่ออยู่กำลังพูดเนี่ยเลยหยิบไปหมดแล้วการคุมอาหารครั้งนี้ทำให้ได้ลองกับหลายๆอย่างที่ไม่เคยคิดจะกินมันเป็นขนมอ่ะแต่ตอนนี้แบบอยู่แล้วอร่อยเยอะที่สุดในโลกนี่กินแทนข้าวได้แล้วเนี่ยหลังๆรู้สึกไม่กินข้าวก็โอเคแล้วชิน
วันนี้กินเยอะมากโปรตีนอย่างโหดให้เทียบกับมือเยอะมากฟินครับมื้อนี้ชอบกะเพรอีกแล้ว อันนี้เป็นกะเพราอกไก่กับเส้นบุกกะเพราแล้วกะเพราอีกกะเพราเยอะมากวันนี้มีกะเพราแล้วก็มีผักมีจุ้งมาก็รู้สึกว่าตัวเองก็กินเยอะเหมือนกันเนี่ยอันนี้คือของมิ้นคนเดียวหลังๆรู้สึกกินเยอะมากแต่ว่ามันก็ลงเรื่อยๆเลยนะเจ๋งดีอะวันนี้เป็นวันที่แปลกมากคือวันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่ที่เริ่มตัดน้ำตาลมาเลยที่เวลามิ้นเดินผ่านร้านขนมแล้วมิ้นรู้สึกว่าไม่ได้อยากกินแล้วอะเพราะปกติเวลาเดินซุปเปอร์อะไรพวกนี้จะรู้สึกทรมานมากเลยแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เห็นของหวานรู้สึกแบบมันน่าจะหวานไปนะเหมือนมันชินกับการกินไม่หวานไปแล้วรู้สึกดีมากเลยทุกคนไม่คิดว่าจะชินได้เลยอะวันนี้วันที่ 21 อัปเดตหุ่นนิดนึงนะคะนี่เป็นช่วงก่อนประจำเดือนมานะมันจะมีความบวมๆนิดนึงจริงวันนี้รู้สึกบวมเยอะเลยแหละแต่ว่าตอนก่อนตัดน้ำตาลอ่ะจะบวมกว่านี้อีกนะวันนี้กินซาชิมิกับซอสโชยุไม่มีน้ำตาลนี่พงมาเองเหลือแค่นี้เพราะว่ากินไปครึ่งนึงแล้วถ่ายไม่ทันวันนี้วันที่ 22 แล้วให้ดูผิวกันเลยรู้สึกว่าผิวดีขึ้นมากแต่ตอนแรกที่ให้ดูเหมือนจะเป็นวันที่ 8 มั้งตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันละเอียดขึ้นแล้วนะอันนี้คือยิ่งละเอียดขึ้นอีกสุดยอดมากการแค่ตัดน้ำตาลตอนนี้รู้สึกชินขึ้นมากเลยทุกคนคือไม่อยากจะเชื่อมินรู้สึกชินได้แล้วเพราะว่าตอนแรกมินแทบไม่ไหวเลยอะแทบไม่ไหวจนรู้สึกว่าเราจะทำคลิปนี้ได้ไหมไม่รู้ว่าจะอดทนถึงไหมอะไรเงี้ยซึ่งช่วงอาทิตย์แรกๆนี่แบบเอาจริงทรมานมากมันมีความอยากกินของหวานอยากกินของรสจัดทุกครั้งที่เดินผ่านมันจะแบบโอ้โหทำไมฉันถึงกินไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าแฮปปี้มากๆกับอาหารที่สามารถกินได้ในตอนนี้ก็ภูมิใจในตัวเองมากเลยสุดยอดดีใจมากภูมิใจจริงวันแม่ทุกคนกินเค้กกัน วินกินไม่ได้กินเค้กอุ้ยป้าเค้กปีนี้เป็นพวงมาลัยเป็นวุ้นพวงมาลัยแหว่งมื้ออาหารวันนี้ครับผมของคนตัดน้ำตาลต้องพยายามไม่จิ้มเพราะซอสมีน้ำตาลซอสมีน้ำตาลน้ำตาลมีซอสทุกน้ำตาลเดี๋ยวไปกินเขาพูดอะไรฟังไม่รู้วันนี้มีซุกี้แห้งเป็นเส้นบุกผัดไข่กระเทียมไก่ใช้น้ำมันมะกอกแล้วก็มีน้ำจิ้มคีโตด้วยกะเพราอีกแล้วเพราะมันอร่อยมากกะเพราไก่ไข่เจียวผักสดนี่วันนี้สดมากแล้วบอกว่าหลังๆที่ไม่ค่อยมีอัปเดตแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนรู้สึกชินไปแล้วมันก็ยิ่งชินขึ้นทุกวันอย่างตอนนี้คือกินน้ำผักมันก็แฮปปี้แล้วรู้สึกว่าไม่ต้องกินน้ำหวานก็ได้รู้สึกว่าอันนี้คืออร่อยเลยอะไรเงี้ยส่วนของหวานก็ชอบเป็นฟักทองอบอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือรู้สึกชินมากแฮปปี้มากฟินเลยและวันนี้คือวันที่ 30 แล้วนะคะทุกคนของการไม่กินน้ำตาลของมิ้นนะคะเรามาถึงจุดนี้กันแล้วมิ้นเชื่อว่าทุกคนคงอยากเห็นแล้วว่าหุ่นของมิ้นตอนก่อนเริ่มกับตอนนี้ต่างกันขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นมิ้นขอขึ้นรูป before after ก่อนเลยโอเคนี่คือรูป before ตอนอยู่เกาะมันนอกตอนที่กำลังปลิ้นเลยเป็นจุดเริ่มต้นของการต้องการเปลี่ยนแปลงและนี่คือหุ่นมิ้นหลังจากนั้นอันนี้คือตอนที่มิ้นไม่เกรงอะไรเลยนะอันนี้คือตอนปล่อยพุงเต็มที่เลยส่วนรูปตอนที่เกรงหน้าท้องจะเป็นแบบนี้จะบอกว่ากล้ามหน้าท้องมิ้นชัดขึ้นมากมันไม่เคยชัดขึ้นไวขนาดนี้มาก่อนเลยก่อนหน้านี้มิ้นจะเน้นออกกำลังกายก็จะเวทอย่างเดียวเวทรู้สึกเหมือนมันโตสุดได้แค่นี้มันไม่เห็นชัดขึ้นสักทีอะไรเงี้ยแต่พอลดไขมันอ่ะมันกลายเป็นว่าหน้าท้องมันนูนขึ้นได้ง่ายมากเลยก็แฮปปี้มากโอเคจะมาพูดถึงประสบการณ์ทั้งหมดของมิ้นในเดือนนี้นะคะถามว่า30วันที่ผ่านมาสำหรับมิ้นยากไหมบอกเลยว่ายากมากคือมิ้นไม่ใช่คนที่มีวินัยด้านการกินอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยไงจะบอกว่าก่อนเริ่มอ่ะก็คือกินบอนชอนประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งอะไรเงี้ยกินเคฟซีกินของหวานก็บ่อยพอต้องมาหักไปเลยอ่ะมันก็ทำให้มิ้นรู้สึกโหยแหละแล้วมันก็รู้สึกดิ่งกับการต้องคิดว่ามันจะไม่ได้สัมผัสรสชาตินั้นอีกแล้วอ่ะช่วงแรกมิ้นเลยเศร้ามากแล้วกว่าจะหายอ่ะก็คือหลังสัก2 สัปดาห์เป็นต้นไปเลยนะคือถ้าสมมติว่ามิ้นลองทำชาเลนจ์นี้แค่7 วันอ่ะผ่าน7 วันไปมิ้นก็คงกลับไปกินเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมิ้นเลยรู้สึกขอบคุณตัวเองมากเลยที่อดทนจนถึง30 วันคือมิ้นบอกตัวเองเลยนะว่าถ้ามิ้นทำจนครบ30 วันแล้วมิ้นยังไม่ชินมิ้นยังอยากกินของหวานมากๆอยู่มิ้นกลับไปกินแบบเดิมได้เลยแต่ขอให้ทำให้ครบ30 วันก่อนแล้วตอนนี้พอครบปุ๊บอะบอกเลยว่าตอนนี้มิ้นไม่ได้
รู้สึกอยากกินน้ำตาลแล้วคือตั้งแต่ตัดน้ำตาลอะมิ้นไม่มึนหัวระหว่างวันเลยแล้วก็โฟกัสได้ดีขึ้นด้วยอารมณ์ดีขึ้นประจำเดือนมาก็ปวดท้องน้อยลงคือทุกอย่างรู้สึกว่ามันบาลานซ์ขึ้นหมดเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือมิ้นแรงเยอะขึ้นด้วยเวลาไปยกเวทงงมากเลยเดือนนี้เป็นเดือนที่มิ้นสามารถยกได้หนักกว่าเดือนอื่นๆเยอะมากแบบรู้สึกเหมือนมีพลังงานที่ซ่อนเร้นอะไรบางอย่างทั้งที่ลดแป้งและไม่กินน้ำตาลด้วยนะแต่มีกินกล้วยก่อนไปเวทแต่ว่ายังไงก็แรงเยอะขึ้นเยอะจริงๆอันนี้งงมากแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมิ้นเยอะขึ้นอะแล้วก็ลีนลงด้วยไขมันหายไปคือมีความสุขมากเลยกับเดือนนี้น้ำหนักมิ้นลงแค่โลเดียวเองแล้วก็เอวหายไปประมาณนิ้วหนึ่งแต่กล้ามมันเห็นชัดขึ้นเยอะเลยอะอันนี้ก็คือข้อดีหลักๆเลยที่มิ้นเจอมาหลังงดน้ำตาลไป30วันนะคะส่วนทริคเล็กๆน้อยๆที่ช่วยทำให้มิ้นไม่หลุดเลยเนี่ยก็คือการที่มีพวกของคีโตไว้ช่วยพวกนี้ช่วยได้มากจริงๆทุกคนเพราะว่าช่วงแรกที่มิ้นออกไปกินนอกบ้านแล้วห้ามจิ้มห้ามราดซอสห้ามอะไรเลยมันทรมานมากเลยเพราะว่าก็ต้องกินปลาเปล่าๆไก่เปล่าๆผักเปล่าๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนแรกแบบมันไม่น่าไหวนะรู้สึกไม่ไหวเลยแต่หลังจากสั่งพวกน้ำสลัดคีโตน้ำจิ้มคีโตซึ่งมีทุกอย่างเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วมีทุกแบบเลยแล้วมิ้นก็พกออกไปในขวดเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วคือถ้าสมมติว่าสั่งปลาเผามาแล้วก็จิ้มได้คือมันมีความสุขขึ้นเยอะเลยพวกน้ำจิ้มคีโตช่วยได้มากเลยแล้วก็ถ้าวันไหนที่มิ้นต้องการความหวานมิ้นก็ยังมีใช้สารความหวานอยู่บ้านนะคะแต่ว่าใช้ไม่เยอะมากคือตลอดทั้งเดือนมิ้นไม่กินขนมเลยเพราะว่าไม่อยากไปติดความหวานนั้นอ่ะอันนี้ก็คือทริคหลักๆของมิ้นการพกน้ำจิ้มมาดีขึ้นมากเลยแล้วก็เผื่อใครอยากไปทำตามนะคะมิ้นจะบอกเลยว่าจริงๆมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยสำหรับโลกยุคนี้ที่เราจะสามารถเลี่ยงการใส่น้ำตาลได้แบบ 100% ทุกมื้อเพราะว่าบางทีมันก็แอบมีแฝงมาหรือไม่เราต้องไปเที่ยวกับเพื่อนหรือเราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันมากนะเพราะว่ามันแค่มื้อเดียวคือสิ่งที่สำคัญมันคือมื้ออื่นๆเราสามารถคุมได้ไหมด้วยนะถ้าสมมุติเราต้องหลุดมื้อเดียวมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะเพราะว่าในช่วง30วันเนี้ยคือมินก็มีครั้งที่ต้องกินขนมปังขาวเหมือนกันซึ่งตอนนั้นไม่ได้อยากกินเลยแต่ว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องกินจริงๆก็โอเคก็ตัดสินใจกินแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็งดแป้งไปทั้งวันอะไรแบบนี้เฉพาะสำหรับวันนั้นนะอันที่เลี่ยงไม่ได้เลยมีอยู่2ครั้งต้องกินขนมปังอีกครั้งหนึ่งที่หลุดเองแต่ไม่ได้กินน้ำตาลนะอันนั้นกินข้าวขาวอันไหนเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงหมดเลยแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่อยากลองทำตามนะคะคือถ้าสมมุติว่าจะไม่เข้าคอร์สเราก็ควรมีพาร์ทเนอร์มีเพื่อนไว้บอกว่าวันนี้เรากินอะไรไปบ้างอาจจะส่งรูปอาหารให้เขาดูก็ได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราคุมเองมันหลุดได้ง่ายมากเลยนี่มิ้นก็รู้ตัวเลยว่าถ้ามิ้นไม่ต้องส่งรูปอาหารให้คุณครูที่มิ้นเข้าคอร์สด้วยทุกวันมิ้นหลุดแน่นอนหรือบางวันหิวตอนดึกเงี้ยแล้วก็คิดว่าวันนี้ต้องส่งการบ้านโอเคไม่กินแล้วกันอะไรแบบเนี้ยคือมันจะทำให้เรามีวินัยมากขึ้นถ้าสมมุติว่าเรามีพาร์ทเนอร์ที่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ว่าเรากำลังคุมอาหารอยู่อะไรแบบนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการกินแบบนี้อาจจะไม่ได้เข้ากับทุกคนนะคือไม่ได้หมายความว่าถ้าอยากลดไขมันต้องกินวิธีนี้เท่านั้นนะแต่มันเป็นวิธีที่มิ้นลองรู้สึกว่าเวิร์กกับมิ้นมากเลยแล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าการกินไขมันเยอะกับแป้งน้อยเนี่ยมันจะเหมาะกับมิ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่เคยยอมกินแบบนี้เลยเพราะว่าติดแป้งมากจริงๆก็พอได้มาลองไลฟ์สไตล์นี้ก็ดีใจที่ได้เจอรู้สึกเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่แล้วก็คิดว่าน่าจะกินแบบนี้ไปยาวๆเลยสรุปเลยก็คือดีใจมากทุกคนรู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอีกอย่างหนึ่งในชีวิตเลยแฮปปี้กับทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายหุ่นอารมณ์ทุกอย่างแบบสมดุลขึ้นหมดเลยแล้วปกติเป็นคนชอบกินเค้กปิดมื้อตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแค่ได้กินถั่วปิดมื้อหรือฟักทองอะไรเงี้ยกลายเป็นชอบฟักทองมากตอนนี้หยุดกินฟักทองไม่ได้เลยนั่นแหละทุกคนนี่ก็คือประสบการณ์ของมิ้นในการตัดน้ำตาลนะคะสำหรับใครที่อยากลองนะคะถ้าไม่อยากหักดิบนะก็อาจจะค่อยๆลดดูก่อนสมมุติว่ากินน้ำหวานทุกวันก็อาจจะเป็นวันเว้นวันอะไรเงี้ยค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆแล้วก็กินผักให้มากขึ้นในแต่ละมื้อจนเรารู้สึกเริ่มชินขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้แล้วก็ค่อยๆลดข้าวลงอะไรพวกนี้ค่อยๆปรับให้มันเป็นไลฟ์สไตล์นะคะเพราะว่าไดเอทที่ดีเนี่ยมันควรเป็นอะไรที่เราทำไปได้ตลอดชีวิตเนาะมิ้นอยากให้คิดว่าเราทำไปได้ตลอดชีวิตมากกว่าเพราะว่าไม่งั้นสมมุติว่าจะไดเอทเสร็จปุ๊บแล้วกลับไปกินแบบเดิมมันก็จะทำให้หุ่นเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วสุขภาพเราก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมคือมันเป็นอะไรที่ดูไม่ยั่งยืนเราควรจะทำมันไปได้ตลอดชีวิตแล้วมันจะยั่งยืนมากที่สุดนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วด้วยก็คือการตัดน้ำตาลครั้งนี้ทำให้มิ้นได้คิดเมนูอะไรใหม่ๆเยอะมากคือเหมือนได้ครีเอทีฟกับการกินมากขึ้นว่าถ้าเราใส่น้ำตาลไม่ได้เราจะปรุงยังไงเราจะเอามาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยทำให้เกิดเมนูอร่อยๆที่ดีต่อสุขภาพขึ้นเยอะมากเลยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกะเพรา
คนที่คิดตัวใหญ่ก็คือพี่เอิร์ธนั่นแหละพี่เอิร์ธสนุกกับการคิดไอเดียทำอาหารมากก็ขอบคุณพี่เอิร์ธที่ทำอะไรหลายๆมือให้กินแล้วก็พ่อแม่พี่เอิร์ธก็ทำอาหารให้มาก็ทำให้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ซัพพอร์ตในการเดินทางครั้งนี้ให้สำเร็จดีใจแล้วก็หลังจากนี้มินอาจจะทำให้ตัวเองกินข้าวนอกบ้านได้ง่ายขึ้นอาจจะมีจิ้มอะไรนิดๆหน่อยๆกินก๋วยเตี๋ยวบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าอยู่บ้านเลี่ยงน้ำตาลได้ก็จะเลี่ยงประมาณนี้ค่ะทุกคนจบแล้วกับบล็อกการตัดน้ำตาลของมินในครั้งนี้หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากมันนะคะตั้งใจทำคลิปนี้มากจริงๆแล้วขอบคุณมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะทุกคนถ้าใครมีสูตรขนมที่ไม่มีน้ำตาลอาหารที่ไม่มีน้ำตาลอยากแนะนำเมนูหรือทริคอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะคะเผื่อว่าจะสามารถได้แชร์เทคนิคให้คนอื่นได้รู้ด้วยแล้วมินจะพยายามหา challenge ดีๆมาลองทำแล้วก็มาบอกต่อทุกคนอีกนะก็ถ้าอยากให้มินลองทำอะไรก็บอกได้นะคะก็สำหรับวันนี้มินก็ต้องขอไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย